เดาใจอีกฝ่ายว่าคำบอกรักแบบไหนที่อีกฝ่ายได้ยินแล้วจะรู้สึกเขินมากที่สุดอันเนี้ยของไอโอ๊ตยากมาก ใช่ เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันยังเชื่อคำว่ารักอยู่ไหม เฮ้ยเลยเหรอถ้าลูกสาวเราขอคบกับเพื่อน สมมติว่าลูกสาวเราไปคบกับคนแบบเพื่อนเราจะอนุญาตไหมเพราะอะไร คนอย่างลูกเนี่ยมีอนาคตที่ลูกจะรุ่งโรจน์ลูกจะเอาอุกกาบาตนี้เข้ามาในชีวิตเพื่อ พ่อคะหนูไม่รู้หนูจะเอาเขาอยู่ไหมแต่หนู ลูก รัก อย่า เขา พูด โชคดีจังเลยที่มึงไม่มีลูก จนวันหนึ่งอ่ะพี่รู้สึกว่างานพี่ป๊อปมันแซงงานโคตรคูลอ่ะวันนั้นอ่ะคือพี่เครียดมากแล้วพี่กลับไปนอนคิดเว้ยทุกวันนี้ชิ้นงานบางชิ้นมึงยังสู้เขาไม่ได้เลยมึงว่าหมาสามตัวนั้นเหมือนเราสับคนเหมือนอยู่มึงตัวไหนเหมือนเราสับตัวเธอเอางี้เราเนี่ยช่วงนี้เรากลับมาค่อนข้างที่จะว่างแล้วใช่เธอไม่ขนาดนั้นฉันไปภูเก็ตฉันกินสมบัติมากเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยฉันกินเยอะมากโดยเฉพาะของหวานเราเลยคุยค่ะถูกไม่เลยดิเราได้กินข้าวมายังก็จะวิ่งเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้กินทุกคนเอาอะไรมาตื่น7:25 นาทีนี่คืออะไรที่ลองท้องแล้วเวิร์กมากเอางี้อันนี้พูดจริงแค่เห็นนะฉันตื่นแล้วพอรู้สึกว่ามันจะทำให้ทั้งมี energy ไงคือมันเป็นการเติมหวานและเติมพลังที่ดีมากๆก่อนการเล่นกำลังกายนี่คือเจเล่บิวตี้ที่พูดแบบกี่รอบเราก็ไม่รู้อะได้ค่ะเราเติมพลังแล้วไปวิ่งกันนะคะลุยพักแล้วกูไม่ไหวแล้วแป๊บนึงให้รางวัลตัวเองหน่อยได้ไหมเนี่ยวิ่งครบรอบแล้วไอดีมเอาออกมาสิคือคนอื่นเขาก็มีวางบ้างไอดีมคือวิ่งถืออะเหมือนเธอหยอดเติมตลอดแบบว่ามันเป็นการเติมหวานที่ดีมันรู้สึกไม่มีแรงตอนแรกอะพอเติมหวานมันมีแรงขึ้นไงใจฟูด้วยใจฟูแล้วคือฉันรู้สึกว่ามันไม่ต้องรู้สึกผิดเวลากินอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนแบบว่าเราเซฟหิวแต่ว่าเราไม่ต้องรู้สึกว่ามันจะอ้วนอะไรคือจะเช้าแค่ไหนอะมันยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องแต่มีจี้แล้วมันก็คือจบมันก็คือเซฟหิวแล้วรสกินง่ายองุ่นทุกคนรสองุ่นของพี่ตี้รสอะไรจ๊ะรสสตรอเบอรี่ของชิ้นไหนรางวัลสำหรับคนเก่งวันนี้พอได้เติมเจเล่บิวตี้แล้วใจฟูเลยแคลน้อยอร่อยสบายใจสบายใจสบายกายเวอร์โอเคกูวิ่งจนกูหิวมาอีกรอบแล้วเนี่ยจริงแต่เขาเรียกว่าอะไรต้องมีสติในการยับยั้งชั่งใจคือเราจะไม่ตะบะแตกนะแต่เขาโชคดีจริงๆที่เจเล่เป็นอันที่กินได้คือดีคุณพูดที่ถามอยู่จริงๆมึงตั้งใจวิ่งจริงปะเนี่ยมือไอเดียวคือวิ่งเติมอยู่ด้านเติมเป็นนิดเพราะไม่งั้นจุกแต่คือฉันน่ะรู้สึกว่าเจเล่บิวตี้มันทำให้เราอ่ะไม่ห่วยเกินคือหมายถึงว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวเองหิวมากจนเกินไปเวลาเราไปซัดข้าวอ่ะมันจะแบบไม่มีสติเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำงานก่อนที่จะไปไหนเราไม่รู้อะไรรองท้องเซฟหิวกันด้วยเจเล่บิวตี้ซื้อได้ที่7-11ทุกสาขาซื้อง่ายอยู่แล้วแล้วก็รสชาติของที่ก้อยกับดิมกินคือองุ่นของพี่คือสตรอเบอรี่เติมหวานให้ใจฟูเติมหวานให้ใจฟูกันนะคะวันนี้เราจะใจฟูกว่าเดิมเพราะเราไปเจอพี่ที่เรารักทั้งสองโอ้ยคิดถึงวันพ่อ my god จริงเราใส่ชุดเนี้ยควรเป็นแอมบูเลอร์แต่คงไม่ไปคาราคาซังดีกว่าโอเคไปแล้วเดี๋ยวเราจะถามเขาว่าวันนี้เขาใจฟูหรือเปล่าพี่กันมีคนเมาส์ก็อะไรฮะพวกหนูนั่งอยู่แล้วก็มีคนถามขึ้นมาว่าเฮ้ยช่วงนี้พี่โอ๊ตมีแฟนหรือเปล่าฟังพี่นะพี่ทำงานเยอะมากพี่ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไปกับผู้หญิงอยู่แล้วเฮ้ยหนูเชื่อพี่หนูเชื่อพี่แต่หนูจะฟังเขาฟังพี่ก่อนพี่อาจจะดูเป็นเพย์บอยแต่พี่ไม่ใช่คนโง่ไม่เฮ้ยไงเราก็ให้ด้วยความจริงใจพี่รู้ป่ะตอนแรกที่หนูได้ยินสิ่งนั้นหนูแบบเฮ้ยทุกอย่างที่พี่จ่ายไปพี่ต้องได้ผลประกอบการที่ดีกลับมาbusinessman ซึ่งมันแปลว่ามันไม่ได้แปลว่ามันไม่จ่ายถูกไหมผลประกอบมันอาจจะจ่ายแต่ร้านหนึ่งไม่มีทางจะมีทางเดี๋ยวคำพูดนี้มันจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราขอถามเพื่อนพี่ดีกว่านี่เริ่มรายการมาถ่ายกันไม่ถึง5 ทีผมเหมือนมึงถือมีดคนละอันแล้วแทงกูให้ตายพวกหนูคิดถึงพี่ไงแล้วจะเอาศพกูไปทิ้งน้องแบบเบาๆก่อนคือหนูโอ้ยเมื่อกี้เริ่มมันก็ไม่เบาแล้วเอาอะไรที่เราปิดว่าคือหนูรู้สึกว่าเราเจอกันครั้งนี้พี่ไม่ได้ดีใจขนาดนั้นที่ได้เจอพวกนี้พี่ดีใจมากแต่เมื่อกี้หนู3 คนเอาพี่ขังอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ที่มีม่านน้ำเงินปิดอยู่อันเดียวแล้วพี่มองไปข้างนอกอ่ะมันก็เป็นตึกรามบ้านช่องที่มันพี่แพนิคขาพี่เย็นมือพี่เย็นไปหมดพี่กลัวความสูงเอางี้ขอคำดิฉันแหละเพราะกูจะให้พ่อกูขึ้นมึงดูสิดูนั่งเหรอนะ
กับกูด้วยไม่แทงกูไม่หยุดเลย หนูไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นมาเขาจะมาช่วยหรือเขาจะมายิ่งแท ไม่แทง ง กูไม่หยุดเลย พี่อยู่ฝั่งหนูเปล่า ที่สุดเลยเอางี้ไอ้นี่ไม่ได้เคยมีสิ่งอะไรดีในชีวิตมันหรอก เอางี้พี่ถามจริงตรงเนี้ยใครโทรสั่งวินแดกมาปะสภาพมึงนั่งตรงนี้มันเหมือนคนขนวินแดกไปส่ง บูลลี่ ใครสั่งวินแดกอินเด็กปะ เอางี้อย่าเพิ่งว่ากันเดี๋ยวมันมีเซสชั่นว่าเยอะพี่สนิทกันมากี่ปีแล้วคะ เพื่อนมา เป็นความเป็นเพื่อน คือ กั เป็น นเพื่อนเนี่ยถ้าเอาระยะเวลาที่เป็นเพื่อนเนี่ยพี่ว่าไม่ถึง 2 เดือน ก่อนหน้านั้นเป็นไรพี่ จาก 8 ปีเนี่ยทอนมาไม่นับถ้าในช่วงที่เป็นศัตรูเนี่ยอาจจะเยอะกว่านะ เพื่อนมา2 เดือน แต่ถ้านับเจอกันครั้งแรกอะ เออ ถ้านับเจอครั้งแรกแล้วได้ทำงานครั้งแรกก็คืองานอีฟ งานอีฟ งานพ่อพี่กี่ปีละงานนั้น โอ้ยเป็น10 ปีแล้วเป็น 8-9 ปี เฮ้ย ก็คือนาน เดี๋ยวก่อน เกือบ10 ปี ผมว่าสิบ ผม แล้วแต่ ผมว่าสิบเพราะว่าตอนนั้นผมทำไดเวอร์ยัง ก็รู้มึงไม่พูด เฮ้ยผมทำยังวะ มึงมาถามกับคนที่จำไม่ได้ พอมึงรู้มึงมีข้อมูลมึงมีชุดข้อมูลมึงไม่พูด ไม่ มึงต้องรู้พนักงานพ่อมึงไม่ใช่พ่อกู อ้าว เฮ้ยยังไงอะ พ่อกูมึงมาทำไม เป็นเพื่อนกันไง เฮ้ยผมว่าตอนนั้นอะก่อนผมทำไดเวอร์ เพราะว่าตอนนั้นผมไปทัวร์ต่างจังหวัดใหญ่เป๊กไก่โบแล้วผมไปช่วยงานพี่ที่เป็นพิธีกรอะผมว่าเลย10 เขามีใช้แล้ว ช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยค ผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถ เพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรา ตีเริ่มเลยข้อแรกถามไปเลย ถ้าพี่โอ๊ตบอกพี่ป๊อปว่ามึงคนนี้กูจริงจังนะ ประโยคที่พี่ป๊อปจะพูดกลับไปจะพูดว่าอะไร เสียงแรกนะ เสียงแรก เสียงแรก จริงจังกี่โมง จริง ทำแบบนี้มาเป็นพันครั้งแล้ว จริงจังกี่โมงพูดมึงพูดแบบนั้นมาพันครั้ง เป็นพันครั้งแล้ว ที่ กูได้ยินเรื่องนี้มาเป็นลูกที่รอบไรโอ๊ต กูได้ยินอย่างนี้มากี่รอบแล้ว กูได้ยินเรื่องนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้วโอ๊ต อันไหน อันไหน แป๊บนึงนะ ตรงเนี้ยมีใครมีเชื้อสุพรรณปะมีใครมีเชื้อสุพรรณปะ มัน ตรงนี้ แปลกสิ มันนี่ไม่ได้กี่โมง ให้มันรู้สึกว่ามันยาก พี่คิดว่าเสียงแรก หรอ เพราะว่าเสียงสองจังหวะด่ามันมีเกรงใจอยู่ใช่ที่ด่ามันจะไม่มีความเกรงใจเลย โอเค ไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาสั่งนะถ้าพี่ป๊อปไปรู้มาว่าพี่โอ๊ตเปย์ผู้หญิงเป็นล้าน อุ้ยว่า อุ้ยอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย เอางี้นะแฟนรายการจังหวะแรกอ่ะที่เจอ3 คนอ่ะก้อยสวัสดี ดีมสวัสดี มึงเดินเข้ามาหากูด้วยประโยคนี้เลย พี่เปย์ผู้หญิงดักร้านจริงเหรอเนี่ย ไม่ถามสารทุกข์สุขดิบกูเลยนะที่ว่าสบายดีไหมนะพลังงานความตบมึงมันแบบมันกระตุกอ่ะ พี่เข้าใจว่าเราไม่ได้เจอกันแบบบ่อยๆ แล้วก็รู้เข้าใจมึง ประเด็น มึงถามสุขภาพก่อนสิ เรื่องนี้ไม่ได้มาจากกูเรื่องนี้มาจากอีฝนแน่ มีอินไซต์เดี๋ยวถามเรื่องนี้แต่ข้อ 2 ก่อนข้อ 2 ถ้าสมมติพี่เปย์ผู้หญิงเป็นล้านพี่ป๊อปจะบอกว่าอะไร โอเค อีกแล้วเหรอตลอดเลยเวลาเลยมึงเมกกี่ล้านแล้วมึงไม่หมดตัวสักทีไว้โอ๊ต แค่นี้ อันแรกอะต้องอันแรก ต้องอันแรก อันแรก อันสองมันมีความเกรงใจกันอยู่อะ มันด่าไม่สุด มันด่าไม่สุด ด่าสุดๆ นี่มันเป็นยังไงอะพี่ โอ้โหก้ ด่า อย สุดทำไงพี่ป๊อป ก้อยเอางี้ถ้าสมมติด่าสุดๆนะ ตรงแยกดินแดงนี่กูลงไปต่อยกันเลย เปิดประตูแล้วพี่ลงไปต่อยกันเลย ถ้าด่ากันสุดๆอะพี่ลงไปสาวกันเลย อุ้ยโอเค เดี๋ยวรอเซสชั่นถัดไปข้อสุดท้าย ถ้าไปงานด้วยกันแล้วมีผู้หญิงสวยมากมาบอกว่าพี่โอ๊ตคะคืนนี้พี่ไปพักที่ไหนคะ พี่โอ๊ต ๆไม่ใช่ไม่เคย อย่ามาทำคี เสียงไหนคือเสียงพี่ ทำคี ไม่กูรอฟังเขาตอบ อย่าสร้างเรื่องให้กูนะโอ๊ตยังไงก็ได้นะโอ๊ตอย่าให้เดือดร้อนถึงกู เอาไหนเอ โอ้ยเฮียสองอันนี้มันมีความวิธีการตอบใกล้เคียงกัน มันมีความอันนี้ยากเพราะมันมีความตอบใกล้เคียงกัน มันคือปลายทางเดียวกัน แต่แค่คนละรูปแบบ รู้เลยว่าอีกคนหนึ่งป๊อปพี่ป๊อปอ่ะ ใช่พี่ว่าอันสอง อันสองนะ อย่าเดือดร้อนถึงกู โอเค เฉลยกันดี และ กว่า เฉลยข้อแรกเลย ครับ ข้อแรกคำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงจังกี่โมงมึงทำแบบนี้มาเป็นพันครั้งแล้ว ถูกต้อง ซึ่งถูกต้อง โอเคถูกต้อง นี่ก็รู้ ข้อสอง โดนด่าบ่อย สิ่งที่ถูกต้องก็คืออีกแล้วเหรอตลอดเวลาเลยนะมึงเนี่ยกี่ล้านแล้ว ก็คือถูกเหมือนกัน แสดงมันมีมูลนะ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวถามนะเรื่องสุด แล้ว ท้าย ข้อสุดท้ายก็คือ ยังไงก็ได้นะโอ๊ตอย่าให้เดือดร้อนถึงกู อันที่สอง ก็คือถูกทุกข้อ ถูกข้อ แสดงว่าจังหวะอะไรของพี่ป๊อปที่มันเป็นจุดหลักคะพี่โอ๊ตในการที่ทำให้รู้ มันโดนด่ามาทั้งชีวิต พี่ปอก็คือคอยแบบด่าพี่โอ๊ตตลอด เป็นการเตือน แซ ส ว ติ มันแซว แซวเฉยๆ เพราะจริงเขาไม่ค่อยได้ทำเรื่องอะไรแบบนี้มัน เอางี้นะ มันอะด่ากูอะน้อยกว่ามึง3 คนรวมกันด่ากูตอนเนี้ย พี่โอ๊ตพี่เป็นพี่ที่พวกหนูแบบ รักเหมือนกันรัก หนูจะไปกล้าด่าพี่ได้ไง รัก
แสดงว่าพี่อะไปบอกพี่ป๊อปว่าเวลาที่พี่จริงจังกับใครอะพี่จะไปบอกพี่ป๊อปปะว่าคนนี้จริงจัง ไม่ ไม่บอก พี่จะแค่บอกว่า เอ้ยอันนี้อาจจะยังไม่รอด อันนี้อาจจะยัง อันนี้อาจจะยัง อาจจะ จะเป็นทางนั้น ปฏิเสธ จะเป็นทางนั้น พี่ป๊อปรู้เลยป่ะว่าคนไหนที่รู้ว่าพี่โอ๊ตชอบจริงเนี่ยหรือแบบจริงจังเป็นพิเศษเนี่ย อุ้ยจริงๆถ้าคนรอบกายมันน่ะรู้อยู่แล้ว ถ้าคนไหนจริงจังเนี่ย อืม อาการกิริยามันจะอีกแบบหนึ่ง เป็นยังไงเป็นยังไง มันจะนิ่ง อ่า มันจะนิ่ง มันจะเงียบแล้วมันก็จะแบบ อืม ดูแลเขาเทคแคร์ถ้ามาแบบเบอร์ใหญ่ อ่า อันนี้คือเล่น อ่า อันนี้คือหยอก หยอกหยอกหย ห อก รืออันนี้อาจจะเป็นริเริ่มช่วงพรีลอนช์อะไรเงี้ย ฟรีลอ อ๋ น อเทเลอร์ผู้เปิดเทเลอร์ ได้เพิ่งเปิดมา โอเคโอเคโอเค แล้วพี่ป๊อปจะโดนพี่โอ๊ตเรื่องอะไรบ้างคะ ถ้าเป็นพี่ป๊อป ด่า ด่าแล้ว เออ ฟังนะ พี่ไม่เคยด่าพี่ป๊อปเลย พี่มีแต่เดินไปบอกว่าอ้วนใจเย็นอ้วนใจเย็นๆนะ แต่พี่ ค่ เปิ อย ด ๆ มาพี่ก็บีดแบ็กแล้วนะ มันจะด่าพี่ในเรื่องที่พี่ด่ามัน อ๋อต้องด่าแล้วเข้าใจแล้วนะ ใช่ แต่ว่าถ้าใน โอ้แต่จะไม่เล่าหนักก่อ ถ้าน ใน in general ในชีวิตทุกวันที่มันเกิดขึ้นอ่ะ พี่จะเป็นเอางี้ไอ้เหี้ยเนี่ยไฟ พี่จะเป็นน้ำ อ๋อ คือไอ้เนี่ยมันจะเป็นคนแบบว่า คอยบอกให้ใจเย็น มันปื๊ดปาดไวมากพี่ก็จะเป็นคนบอกอ้วนใจเย็นอ้วนใจเย็นๆนะเขา เพราะพี่ป๊อปเขาเป็นคนแบบตั้งใจทำงานนะหมายถึงว่าตรงเวลา ไปเลย ป๊ะ พุ่งเลย ๆ พุ่ง อ้าวโอเคมาเราจะเข้ามิชชั่นที่ ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง เอ้ย ให้ดิ ก่อน ให้ ก่อน พี่ ก่อน เขา หนูอยากรู้ว่าพี่ยังไม่ค่อยด่าพี่ป๊อปแล้วใครที่พี่ด่าไหมมีไหมใคร มึง ที่ อะ พี่แบ มึ บ งกูว่าเขาด่ามึง แต่กูด่ามึงเยอะสุดเหมือนกันนะจริงๆแล้ว พี่ไม่ค่อยด่าคน หยอกปะ ถ้าคนไหน หยอก พี่ไม่ชอบพี่เดินหนีเลย พี่จะรู้สึกว่ากูไม่อยากคุยกับมึง เพราะว่ากูคุยกับมึงกูเสียเวลา เข้าเรื่องอีตี้เข้าเรื่อง มา อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเป็นส้มหมดเลย เธอ แต่ มัน นี่ เป็น เปล่า สี เล ที่ ย ทำเป็นสีนี้อยู่แล้ว ไม่ ค่ะ ไม่ ค่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค ซึ่งหนูบอกก่อนว่าถ้าเกิดเถียงกันไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าอุ้ยไม่อยากให้เพื่อนเราเนี่ยพูดเรื่องนี้ อ่า หยุดพูดชัดอัพไปซะ เธอก็หยิบป้ายขึ้น หยิบ มา ป้ายขึ้นมา ทีนี้ในป้ายเนี้ยคำถามคือกูใช้กับมึงได้ปะกูใช้กับพิธีกร หนู ได้ปะ หนูให้ใช้ได้หนูให้ใช้ได้ครั้งเดียว ได้ปะหรือใช้กับไอ้นัตตี้ได้ปะกูใช้กับมันได้ปะ ได้ คือไอ้เนี่ยตอนเนี้ยกูไม่กลัวไอ้นี่นะ กูกลัวมึง2 คน นี่นะป้าย พี่จับก่อนโอเค หยุดพูดไปเลยมึงอ่ะ หยุดพูดไปเลย ยัง ไปข้อต่อไป ขอแรกยัง เดาใจอีกฝ่ายว่าคำบอกรักแบบไหนที่อีกฝ่ายได้ยินแล้วจะรู้สึกเขินมากที่สุด เออ เอาจริงมากพี่เจอภรรยาพี่ป๊อปเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันบ่อย เขาจะไม่ค่อยบอกรักกัน แต่ว่าเขาดูแลกัน พี่ว่าสำหรับพี่ป๊อปอะภาษาพูดไม่สำคัญเท่าภาษากาย ภาษากายสำคัญกว่า วิธีการดูแลกันวิธีการเขาแบบ เอาคาง เขาทรีตกันหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าต่อให้เวลาพี่พาภรรยาพี่ป๊อปเขาไปซื้อของแบรนด์เนมนะ ปากมันด่านะ แต่มันก็ยื่นบัตรให้รุ่นอยู่ดี เก็ตแม้ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆคำบอกรักภาษารักของพี่ป๊อปมันอาจจะไม่ได้มาจากภาษาพูด มันอาจจะมาจากวิธีของการที่เขาดูแลกันมากกว่า เพราะว่าภรรยาพี่ป๊อปเขารู้แล้วว่าพี่ป๊อปอยู่อีกไม่นานฉะนั้นถ้าเขาดูแลได้ดีอ่ะเขาก็จะรู้แล้วมรดกทั้งหมด เป็นของเขา ก็จะอยู่ที่เมียเขาอยู่แล้ว พี่เคยดูเรื่องครัวสาว คิดอยู่เหมือนกันว่ามันมีความคล้ายๆอะไรแบบนั้น เหมือนขุนกูให้ไปตาย ใช่แต่กูไม่รู้ว่าเรื่องนี้มึงไปรู้มันได้ยังไง ไอ้อ๋อเมียมึงทำอยู่เหรอ แล้วมันมีจังหวะที่พี่ป๊อปเขาจะเขินอะไรอย่างงี้บ้างไหม พี่ไม่เคยเห็นพี่ป๊อปเขินเลย จริงเหรอเป็นคนไม่เขินจริงเหรอ หลาย10 ปีแล้วอะมันแบบมันไม่มีอะไรหวานแล้วอะแต่ทุกวันนี้ก็สมมุติว่าอยากเห็นเขาเขินหรือว่าอะไรหน่อยก็แบบอยู่ที่ก็แอบบอกรักนะมันก็ยังเขินใช่ไหมมันก็ยังเติมเหมือนแบบรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยไปหน่อย สวยจังปั๊บเนี่ยมันก็จะแบบเติมความหวาน พี่ป๊อปตาพี่ป๊อป อันเนี้ยของไอโอ๊ตยากมาก ใช่ เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันยังเชื่อคำว่ารักอยู่ไหม เฮ้ยเลยเหรอ แกคนที่ไม่มีใคร อย่าลืมไปเบิ่มๆนะ คนเดียว มีวันไหนนะ คอนเสิร์ตเบิ่มๆนะฮะตอนนี้จองบัตรแล้ว เราเพิ่งเปิดขายบัตรวันที่ 25 กรกฎาคมครับ ใช่ แล้วก็จะเล่นจริงก็คือ 26 27 กันยา เชิญไปดูนะ ว้าวเชิญไป แขกรับเชิญคือ เยอะมาก เยอะมากแต่บอกไม่ได้แต่กลับมาไม่เชื่อในความรักยังไง จริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่า ถึงหลงน้ำ ถ้ามันรู้สึกแล้วจะเขินมากที่สุดคือคำบอกรัก
ครั้งแรกของคนคนนั้น พี่อ๋อแต่อันนี้อยากรู้จริงๆแบบซีเรียส พี่ ว่าคุณไม่เชื่อในความรักของอื่นจริงเหรอ พี่เชื่อแต่แค่มันรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาหรือเปล่า แต่หนูเชื่อเสมอว่าพี่สมควรที่จะมีความรัก จริงจริงจริง พี่เป็นคนที่ควรค่ากับการมีความรักที่ดี เข้าใจแต่ว่า จริงไหม พี่อาจจะเป็นความรักไม่ดีของเขาก็ได้ไง โอ้ยาก ไม่มองในมุมกลับกัน เป็นไง ไอ้รับรีแอคเป็นละครเวทีเลย แสดงว่าแบบนึงเท่ากับว่าที่พี่ป๊อปบอกว่างานถ้าจะเขยสุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นคำบอกรัก อันนี้จริงไหม ใช่จริงๆ ครั้งแรกโอเค เอางี้นะพี่ไม่ได้มีความรู้สึกเขินมานานแล้ว อุ้ย โอ้ย เพราะว่ามันสนุกกับการทำงานมากอ่ะมันไม่รู้อ่ะ พี่ป๊อปก็คืนนี้ไม่ให้พี่ป๊อปพี่โอ๊ตเขาคุยกัน มึงยังเรียกพี่เขาผิดอีกเหรอ เหนื่อยไหม ไม่ใช่ เอางี้นะ เหตุการณ์แบบ เอา นี้ งี้มัน สบาย ชินมึงกูเจอล่าสุดยังไงรู้ไหมไปเล่นงานด้วยกันที่เซ็นทรัลแกรนด์แล้วเป็นงานแบบบริษัทใหญ่โตเลย แล้วก็กำลังจะกลับเว้ยแล้วลิฟต์แม่งกำลังจะปิด แล้วก็มีลูกค้าคนหนึงเมาแฟดเลย เดินขาเปี้ยมาเลย เดินขาเหลวมาเลยแล้วลิฟต์มันกำลังจะปิดแล้วแม่งเห็นหน้าพี่สองคนอ่ะเขาดีใจมาก พี่ออสชี้พี่แล้วพี่ป๊อปมายืนหลัง พี่ออสพี่ปาโมดแล้วลิฟต์มันก็ปิดแล้วลิฟต์มันก็ปิดแล้วลิฟต์แม่งปิด แล้วกูสองคนมองหน้ากันโหยทำใจนะไม่มีชื่อมึงในสมการนี้เลย กลายเป็นหนึ่งแล้ว ไม่มีกูแล้ว เป็นหนึ่งเลย เขาถัดไปเปิดออกมาเลย ถ้าอีกฝ่ายต้องไปออกรายการโหนกระแส คิดว่าน่าจะไปด้วยประเด็นอะไร เอางี้พี่ตอบนะ อ่า สั้นๆเลย พี่จะไม่ไปออกครับ ต่อให้จะเกิดเรื่องเฮียอะไรก็แล้วแต่ มึง อย่า ไป กู แล้วนะ ไม่ไป มึงเคยไปมาแล้วนะ ไม่ไป พี่หนุ่มก็เป็นพี่ชายในวงการที่ดี ไม่กูไปหอนกระป๋อง เอาหัวกระเป๋า ไปหอนกระป๋องแต่โหนกระแสเคยแค่โทรเข้าไป ตอนที่จะโดนเขาฟ้องเรื่องสี่แยกที่เป็นล้อรัฐบาลอ่ะ คือพี่เคยถูกโฟนอินเข้าไปแล้วจริงๆ เคยโฟนอินเข้าไป ถ้าเรื่องนี้นะ เกิดขึ้นนะ ในใจพี่ก็คือไอ้เรื่องที่มันพูดนี่แหละ ต้องเป็นหลักการเมืองอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่การเมืองก็อยู่ดีพี่ไปทำคนอื่นท้องอ่ะแล้วก็แบบเปิดมาโอ๊ตปาโมดมีลูกอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้น แต่ถ้าถามว่าไปทำคนอื่นท้องคิดเป็นเรื่องนั้นไหมคิดว่าไม่มี เพราะไอ้นี่ OCD ไอ้เนี่ยมีการจัดการที่เด็ดขาดอยู่แล้วเขามีการจัดการอยู่ งานแม่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยน่าจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคิดแบบจริงจัง ไม่แต่ แล้ว ต่อให้มีก็จะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบที่ดี เพราะว่าเป็นคนทำอะไรอยู่ในร่องในรอยไม่ได้แบบ อยู่แล้ว แล้วให้พี่ป๊อปอะคะพี่ป๊อปหรือคนสองคนมีโอกาสออกคู่กันอะก็ได้ ถ้าออกคู่กันไม่ไปโหนกระแส เอางี้พี่คิดว่า มีโอกาสที่จะไปออกของกระแสแน่ๆปีหน้า เพราะว่า เป็นประเด็น บริษัทใหม่พี่เนี่ยอยากจัดคอนเสิร์ตให้หนุ่มกัญชัย โอ้ และเขาก็ร้องทุกวันว่าอยากทำคอนเสิร์ต ไม่ถือเป็นคอนเสิร์ตแบบ เป็น พี่ คอน หนุ่มร้ เสิ อ ร์ ง ต เพล แบ ง บของหนุ่มกัญชัยของโหนกระแส อ๋อแล้วพี่หนุ่ม พี่ก็เลยถาม ชอบ พี่หนุ่มว่า ร้องเพลงเหรอ แล้วมึงร้องเพลงกี่โมง พี่หนุ่ม พี่แต่อ๋อแสดงว่าเบิ่มเนี่ยคือรับจัดคอนเสิร์ตให้ผู้คนด้วยถูกป่ะ คือเบิ้มมันคือ IP ใหม่นะ IP ของโอ๊ตป๊อปใหม่ อืม ของคอนเสิร์ตใหญ่แต่จริงๆแล้วบริษัทพี่ชื่อโหฮิโฮ โหฮิโอ ถูกต้องพี่รู้สึกว่าชื่อบริษัทมันน่ารักคือมัน3ประโยค แล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของงานมงคลทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นถูกป่ะงานขึ้นบั่นใหม่งาน บวช งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเลิกที่ดีในการที่เราจะโห่ร้องว่าเราจะทำสิ่งใด เลิศ อะไรแบบนั้น โอเคเอาไปข้อถัดไป ถ้าลูกสาวเราขอคบกับเพื่อน สมมติว่าลูกสาวเราไปคบกับคนแบบเพื่อนเรา อ่าฮะ จะอนุญาตไหมเพราะอะไร เพื่อนลูกพี่ทั้งสองคนอายุ อืม 20 แล้วก็มีแฟนเป็นโอ๊ตจูเนียร์กับป๊อปจูเนียร์ตอนอายุ 20 คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลัดมัน ถ้าเป็นช้างป่าก็คือน้ำมันแม่งออกหู ถ้าลูกจะคบกับเขาอะนะ เราจะบอกเขาว่าอะไร ลูกคิดว่าลูกจะเอาม้าพยศเอาช้างพยศยังมันอยู่ไหม ก็จอดซ้ายมือได้ป่ะเดี๋ยวพี่ลง คนอย่างลูกเนี่ย พี่มีเครื่องหมายนะคะ พี่มีเครื่องหมาย ไม่เป็นไรฮะ มี ช่าง อ แม่ง นาคต ให้มันพูดไป ที่ลูกจะรุ่งโรจน์ ลูก จะเอาไอ้อุกกาบาตนี้เข้ามาในชีวิตเพื่อ พ่อคะหนูไม่รู้หนูจะเอาเขาอยู่ไหมแต่หนู ลูกหยุด รัเขา พูด คนอย่างลูก โชคดี ลูกหยุดพูดไป โชคดีจังเลยที่มึงไม่มีลูก กูชอบมากพอบอกคุณลุงหยุดพูด แต่ว่าอันนี้หยอกเอิน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดจริงๆนะ คนอย่างไอโอ๊ตเนี่ย ถ้าไม่เอาเรื่องปมในชีวิตอะไรของมันนะ มันเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่าเราเลสเปคมันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องการวางแผน จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราเห็นน่ะแม่งวางแผนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าลูกไปได้กับเขาเนี่ย ลูกก็จะไปอยู่ในแผนการของมัน พอเลย พี่โอ๊ตแล้วลูกสาวสมมติข้างหลังคือลูกสาวเราค่ะ แล้วเขาชอบป๊อปจูเนียร์ พี่รู้สึกว่า
เฮ้ยเชนซีปะ จะแสงไม่แสงจะแสงขวาหาย เปิดนี่สิ มันจ้าซะเหลือเกิน สมมุติว่ามองพี่กลับไปตอนพี่อายุ 20อ่ะพี่ก็เป็นเด็กในระดับหนึ่ง อ่า ก็เกเร เออ ก็เกเรฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่จะบอกลูกสาวนะ พี่จะไม่ห้ามเลยพี่จะให้ครบด้วย พี่อยากให้เขาเรียนรู้ พ่อ หมายถึงว่าพี่อยากให้เด็กหมายถึงว่าลูกเราเรียนรู้ ในความอกหักในความผิดหวังกับความรักเพราะว่าพี่ไปบอกไม่ได้หรอกว่าเขาดีไม่ดียังไง พี่เชื่อว่าพี่พูดวันนั้นนะลูกก็ไม่ฟัง แต่พี่ดูเป็นพ่อใจดีอะถ้าพี่เป็นลูกปะ เราก็ดู หรือ ดูจะเข้าใจปะ พี่ดุนะพี่ดุ จะ นะ เป็น แต่ว่า เขาดุ แต่ว่าในความดุพี่ก็มีเหตุผลว่า ขอลองได้ไหมตี้เป็นลูกสิ พ่อขาหนูจะไปเที่ยวพัทยากับแฟนหนูได้ไหม สวัสดีครับพ่อ มึงออกจากการเป็นลูกกูไป อ้าว อ้าวมึงอยากให้กูดุไม่ใช่เหรอ ไม่เอาเป็น อารมณ์สวิง ไอ้อะ คืออย่างนี้พี่จะบอกว่าไปเลย เหรอ ใช้ชีวิตเลยลองคบเลยแต่ขอให้อยู่ในหูในตาว่า ขอแค่เรื่องยาไม่มีได้ไหมเรื่องการพนันไม่มีได้ไหม พ่อแต่ผมความดันขึ้นผมไม่กินยา อ๋อกินอุ๊ยเท่าไหร่นะลูกอายุเท่าไหร่นะ20 แล้วแฟนเท่าไหร่20 เป็นความดันแล้วงั้นคบเลยลูกเดี๋ยวก็ตายแล้วแล้วลูกคบไปเถอะนะอยู่ไม่นานหรอกถ้า20เป็นความดันแล้วอะไม่คือเราแค่รู้สึกว่าอยากให้ลูกอะได้ไปเรียนรู้ ด้วยตัวเอง ในการใช้ชีวิตแล้วก็พี่เชื่อว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ลูกหรอกแม้กับเราเองก็ตามอะถ้ามันไม่เคยเจอประสบอะแล้วมันไม่เคยผิดหวังกับอะไรเลยอะมันจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย จริงๆปล่อยให้ มนุษย์ ชีวิต มนุษย์ ไป ทุกอย่างมันโตขึ้นจากรอยแผลแห่งแบบอดีตอยู่แล้วอะ แย่ ถูกไหมทุกวันนี้ที่เราเติบโตกันแล้วกรูมมิ่งกันมาเป็นก้อยนัตตี้ดีเป็นพี่ป๊อปอะเพราะว่าอดีตมันตบตีเรา มันบาดแผลมันตบตีเราให้เราโตขึ้นเป็นคน True ที่อยู่ในร่องในรอย แต่ว่าสิ่งเนี้ยแม่งยากตอนเราเป็นพ่อคนแม่คนจริงๆนะ เข้าใจ คือพอถึงเวลาที่เราแบบไอ้ตอนเนี้ยไอ้คิดได้นะ แต่พอไปนึกแบบ POV พ่อคนแม่คนจริงๆการที่จะปล่อยเขาเดิน อืม เราเดินไปในที่เรามองไม่เห็น ทำใจยาก มันทำใจยาก โอเคสุดท้ายข้อสุดท้ายมา เขาหนึ่งเรื่องที่อีกฝ่ายเคยทำตอนไปทริปญี่ปุ่นด้วยกัน คือเพื่อนพี่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยความสุขของมันคือการซื้อของนะ ความสุขของไอ้ตัวเนี้ยคือการซื้อของ แต่นี่คือความสุขระดับแรง A แต่ความสุขที่เป็นแรง S ของมันอ่ะคือความสุขที่เห็นเมียเพื่อนซื้อของรู้เป็นอะไร คือเธอชอบเสี้ยมให้คนอื่นซื้อของเหรอ ชอบมาก เมียพี่เข้าไปในไอ้บาเลนเซียก้าเลยเนี่ย Balenciaga เมียกูยังอ่านชื่อแบรนด์ไม่ถูกเลยด้วยซ้ำกระเป๋าที่เมียกูซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนนั้นกูไม่เคยเห็นนะออกมาจากถุงสักครั้งหนึ่ง คืออย่างนี้ เกิดอะไรขึ้น เมียพี่ป๊อปเนี่ยจำได้เลยว่าเขาไม่เคยซื้อของแบรนด์เนมเลยนะชิ้นแรกที่เขาซื้อเข็มขัดถูกไหมที่เขาบอกเขาซื้อเข็มขัดแล้วเขาไม่เคยซื้อเข็มขัดแบรนด์เนมเลย แล้วแววตาตอนที่เขาได้เข็มขัดแบรนด์เนมไปใช้อ่ะมันเหมือนการ์ตูนผู้หญิงสมัยก่อนที่ คือตาหวาน การ์ตูนตาหวานอ่ะมันวิ่งมันแบบ แล้วพี่ก็มีความสุขแต่พี่ก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเหรอ มีความสุขมาก คือในตอนนั้นที่พี่จ่ายตังค์อ่ะพี่หันไปเห็นแววตาของเมียแล้วพี่อิ่มเอมแต่ โอ้ยน่ารัก แต่ จังเลย พอพี่แพนไปถึงแววตาโอ๊ตไอ้ พี่เหมือนเซลล์ที่ได้ยอดอ่ะแล้วพี่ยืนตบมืออย่างเงี้ย เหมือนได้ค่าคอม แสดงว่าพี่มีความสุขที่เขาเห็นเพราะเขารู้สึกว่าเขามีความสุขถูกไหม พี่มีความสุขที่เห็นคนอื่นมีความสุขเว้ย อ๋อ แล้วเพื่อน แล้วมึง พี่ ได้ มี เห็ ควาน ม กู ทุกข์ ไหม ไหม มึงได้เห็นกูไหม ทริปนั้นทริปเดียวพี่ป๊อปแม่งโดนเป็นแสนนี่ตลกสัตว์ แล้วเมียพี่เป็นคนไม่ซื้อ แล้วเขากลายเป็นติดแบรนด์เนมเว้ยล่าสุดพี่ไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองที่ค่าเงินแม่งแพงที่สุดในโลก เมียกูเดินเข้าไปซื้อกระเป๋ากูบอกว่าเฮ้ยเธอเมืองเนี่ยค่าเงินแม่งแพงที่สุดในโลก แต่เขาอยากได้เขามีความสุขเขาติดแล้วเขามีความสุขแล้วเขาติดแล้วนี่เอาคราวนี้มึงทำไง ก็ต้องซื้อไง จริงพี่ โอ้ยแต่พี่ก็ตามใจนะ พี่ป๊อปตามใจเนาะ จริงโคตรมีความสุขเลยอะ พี่โอ๊ตมีไหมที่รู้สึกว่าคลิปนี้พี่ป๊อปทำอะไรแบบว่า ป๊อปเหรอพี่ป๊อปพี่ป๊อปมันเคยเจอนี่ไงคนที่ไปซื้อรองเท้าแล้วไปซื้อพี่ป๊อปมันชอบเจออะไรแปลกๆเว้ยแต่เดี๋ยวต้องให้พี่ป๊อปเล่าเพราะพี่ป๊อปมันเคยซื้อรองเท้าแล้วเขาไม่ขายให้ แล้วทำไมไม่ขายอ่ะ ไปเดินตามหารองเท้าหายากในญี่ปุ่น แล้วตอนนี้ญี่ปุ่นอ่ะเขามีคนที่เขาแอนตี้ต่างชาติแล้วเราก็บอกเราซื้อให้ เราก็เลยเดินไปรูดเสร็จไอ้คนขายบอกว่าไม่รูดให้เพราะไม่ใช่ของคุณเราก็อ๋อไม่ใช่ของเราใช่ไหมโอเคได้งั้นก็เมียพี่กับเลขาพี่ใส่ไซส์เดียวกันเมียพี่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันเป็นคนซื้อแล้วก็ใช้พาสปอร์ตฉันก็นี่ก็รูดบอกไม่ได้เพราะฉันเห็นแล้วว่าคนที่จะซื้อคือคนนั้นเขาก็ไม่ขายให้พี่ก็อะไรครับเนี่ย คือเรสซิสต์พี่ งั้นกูลงไปกดตังค์
มันก็บอกว่าต่อให้มึงมีตังค์กูก็ไม่ขายให้ อ๋อเฮ้ยหนัก เหมือน ประหลาดปะ มันมีใบแอดไปแล้ว โอเค ใช่มันก็อะไรไม่ ต่อ รู้ ต้านนักท่องเที่ยวโอเค ไม่รู้อะตอนนั้นเราก็ไม่รู้เราก็หงุดหงิดแล้วก็จะวิ่งมึงด่าเป็นภาษาไทยด้วย โอ้ยเอ็นดูแล้วสรุปก็คือไม่ได้มา ไม่มันแล้วมันก็โมโหวันรุ่งขึ้นมันไปเดินตลาดกับพี่เป็นตลาดปลามันก็เลยไปซื้อแว่นที่มันเป็นแว่นญี่ปุ่นที่มันเคยเห็นแว่นท่องเที่ยวป่ะที่เป็นแว่นดำแล้วจะมีตัวอักษรญี่ปุ่นอยู่ข้างบนอ่ะแล้วก็ซื้อมาแบบแรนดอมอ่ะเห็นมาแล้วก็เฮ้ยพี่ป๊อปอยากรู้ว่าแบบเฮียแว่นข้างหน้ามึงไงมันก็เลยเอา Google Translate เอากล้องจ่อแล้วมันเขียนว่าไอ้หน้าโง่ แว่นเรื่องใส่แล้วพี่แม่งใส่ไปหมดเลย ใช่ เดินไปไหน คนญี่ปุ่นเพื่อนก็ยิ้มให้เว้ยไอ้เฮียนี่บอกเฮ้ยไอ้เฮียวันนี้กูมาละคนญี่ปุ่นไม่กลับมารักกูแล้วกูมาละไอสัตว์ไม่ใช่เลยใส่แว่นเดนนาโง่อย่างเงี้ย น่ารัก เฮียชีวิตพี่ ท้ายสุดแล้วจริงๆ จะเป็นโมเมนต์จิ้นเล็กน้อย ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ แต่ทีนี้พี่ต้องสบตากัน ใช่มองตากันหน่อย หนูจะให้พี่จับมือด้วย เอาพี่จับมือกันเป็นเรื่องปกติแล้ว โอ้ยเขาจะไม่เขินอยู่แล้วไง จับค้างไว้เลยค่ะโอเค โอเค ใครเริ่มก่อนก็ได้เริ่ม อาชีพเจ้าตัวพี่ป๊อปใช่ไหมพี่ป๊อปเป็นคนทำงานเก่งมาก อุ๊ย เป็นคนทำงานเก่งมากแล้วก็คืออย่างนี้ก่อนที่เราจะเข้าแกรมมี่อ่ะมันก็จะมีนักร้องไอดอลไม่กี่คนฉะนั้นนะเรารู้สึกพี่ป๊อปเป็นไอดอลในเรื่องการร้องเพลง โอ้ย แล้ววันหนึ่งก็ได้มาอยู่ค่ายเดียวกัน แล้วก็เหตุผลที่สนิทกันน่ะก็เพราะว่าทำงานอีฟด้วยกันงานแรก แล้วก็รู้สึกว่าชอบพี่ป๊อปตรงที่ว่าพี่ป๊อปแม่งไม่เคยมาสายเลย โอ้ รับผิดชอบสูง คือเวลาที่คนอื่นเห็นนะเวลาพี่ป๊อปมันเล่นโง่หรือนี่นะพี่บอกนะมันแกล้งเซอร์ อ๋อเข้าใจ เพราะมันเป็นคนฉลาดกว่านั้นหมายถึงว่ามันเป็นคนฉลาดกว่านั้นที่มันจะพอรู้ว่ากูเล่นล็อกเนี้ยกูดูโง่อะ แต่ตลก แต่มันตลก เข้าใจ พอถึงตรงนี้แล้วกูปล่อยมือได้ไหมเมื่อย เดี๋ยวมันเหงื่อ ไม่ ออก ค่ะพอถึงตอนนั้นแล้วอะในวันนั้นอะรู้สึกว่าวันที่รู้สึกเลยว่าพี่ป๊อปมันเป็นคนเก่งมากนะคือพี่เคยทำคอนเสิร์ตสี่แยกด้วยกันเชื่อป่ะพี่เล่นคอนเสิร์ตกับพี่ป๊อป3 วันเรามีสคริปต์การเล่นถูกป่ะแต่ทุกวันอะพี่ต้องไล่พี่ป๊อปให้จนทุกวันเลยเพราะวันนี้พี่ไล่เรื่องนี้ใช่ป่ะแม่งกลับไปทำกันบ้านเลยแม่งเอาเรื่องใหม่มาเล่นต่อว่าเล่นล็อกนี้มันจะดิ้นไปทางไหนไอ้เชี่ยพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มันจะเป็นคนที่ดิ้นได้แบบเนี้ยแสดงว่ามันเป็นคนทำกันบ้าน แล้วก็ไปดูบ้านมันก็เห็นว่ามันมีห้องหนังสืออ่านไม่รู้มันอาจจะมีไว้เป็นพ็อปก็ได้ ก็เลยรู้ว่าพี่ป๊อปมันเป็นคนอ่านเยอะโอ้โหนั่นคือจากที่เป็นไอดอลอยู่แล้วใช่ไหมก็รู้สึกชื่นชอบมันขึ้นไปอีก คือไอโอ๊ตอ่ะ มอง มัน ตา เป็น มอง คน ตาหัวไวมากในประเทศเนี้ยกูว่ามึงไม่ใช่ 1% ด้วยนะมึงน่าเป็น 0.01% ที่คนที่เป็นแบบ ระดับ สปีดนี้นะเพราะมันเป็นคนเร็วมาก2คือมันเป็นคนเป็นสุภาพบุรุษอ่ะกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตไม่ว่าเอนเตอร์เทนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างกับมันเนี่ยเคลียร์คัททำอะไรไม่ต้องคิดเยอะเราไม่ต้องคิดว่าไอ้นี่พูดมามันมีชั้นเชิงอะไรแบบนี้ ต่อไปชื่นชมพี่โอ๊ตก่อนก็ได้ค่ะ ชื่นชมใช่ไหมพี่เป็นคนทำธุรกิจแต่พี่เป็นคนไม่ชอบห้ามคนอื่น หรือคนรอบตัวทำธุรกิจพี่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเสมอจนทำไปเรื่อยๆเว้ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยแล้วก็เห็นงานพี่ป๊อปอะงานพี่ป๊อปมันดีขึ้นในทุกวันมันทุกวันจริงๆนะพี่เป็นคนเสพงานเพื่อนจนวันหนึ่งอะพี่รู้สึกว่างานพี่ป๊อปมันแซงงานโคตรคูลอะวันนั้นอะคือพี่เครียดมากแล้วพี่กลับไปนอนคิดเว้ยพี่แบบไอ้เหี้ยแม่งดีจังเลยว่ะเราเห็นจากวันที่0น่ะจนวันเนี้ยงานบางงานพี่ป๊อปมันดีกว่าเราแล้วเรากลับไปพูดออฟฟิศว่าไอ้เหี้ยมึงเห็นบริษัทพี่ป๊อปป่ะบริษัทพี่ป๊อปแม่ง10 กว่าคนเองเราแม่งมี60ทุกวันนี้ชิ้นงานบางชิ้นมึงยังสู้เขาไม่ได้เลยอยากจะบอกพี่ป๊อปว่าอย่าหยุดทำให้มึงเป็นศัตรูที่รักของกูแบบนี้ตลอดไปเก็ตป่ะคือมันเป็นเพื่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าหยุดนะเพราะถ้ามึงหยุดอ่ะกูหันไปมองแล้วไม่มีคนไล่ตูดกูอ่ะกูจะไม่ไปข้างหน้าอีกแล้วคือมันมองข้ามเรื่องเพื่อนเรื่องพี่น้องแล้วนะแต่ว่านี่มันเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าโหวันหนึ่งกูไม่มีพี่ป๊อปอ่ะกูแย่แน่ๆเลยมันไม่ใช่แค่พาร์ทเนอร์ในการทำธุรกิจแล้วแต่มันคือคนที่ไอ้เชี่ยเราอยากเห็นมันอยู่ในลู่เดียวกับเราไปเสมอแล้วต่อให้วันหนึ่งมันแซงนะพี่ก็จะดีใจเพราะพี่รู้ว่าเป้าหมายของต่อไปคือกูต้องเอาชนะพี่ป๊อปแต่ไม่ได้เกลียดเขา เข้าใจ เก็ตป่ะ มันมีแรง
เก็ตป่ะแล้วพอวันนึงเราแซงอ่ะเราก็ยังอยากเห็นมันเวลาเรามองมันว่าไอ้เหี้ยมันยังอยู่ข้างหลังเราแล้วมันพยายามจี้เราให้เราทำชิ้นงานดีต่อไปเสมอพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันหายากพี่เชื่อว่าไม่ว่าพี่จะเจอปัญหาอะไรนะพี่หันไปเจอพี่ว่าพี่รู้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งซัพพอร์ตกูไม่ว่าจะยังไงก็ตามนี่แหละน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเท่าที่จะมีได้คนหนึ่งแหละ โคตรจะซึ้ง อันนี้มันตอบมาขนาดนี้แล้วกู ชื่นชมชื่นชมชื่นชม คือชื่นชมเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยจริงๆหลังบ้านเนี่ยเราไม่เคยคุยเรื่องนี้กันมาก่อนนะแต่หลังบ้านของปองกุล24อ่ะคือเป็นหลังบ้านที่ดูชิ้นงานของโคตรครูเสมอไอ้แล้วเวลาดูอ่ะเราบอกเด็กเสมอว่าเวลามึงดูงานของโคตรครูหรือว่าดูงานของแก๊งเพื่อนๆอ่ะสิ่งที่มึงต้องดูอ่ะอย่างแรกคือมึงต้อง respect มึงต้องไม่ดูมาเพื่อจับผิดแล้วก็มีแต่คำติที่มันไม่ได้เกิดอะไรคือในความรู้สึกกูรู้สึกว่ากูรู้ว่าการทำงานของแต่ละช่องอ่ะไม่ว่าเป็นก้อยนัตตี้ดีมหรือว่าใครก็แล้วแต่ทุกอย่างอ่ะมันทำมาด้วยความตั้งใจเว้ยคันเลือกแต่ละช่องอ่ะมันไม่เหมือนกันทีนี้ในวันที่โคตรครูเปลี่ยนแปลงอ่ะกูก็โอ้โหเฮียแม่งแบบชิ้นงานแม่งออกมาแบบอีกเลเวลหนึ่งอ่ะเราก็โอ้โหสัตว์แล้วก็เรียกเด็กมาดูมึงมาดูซึ่งเราดูด้วยความชื่นชมนะเรารู้สึกว่าคำที่โอ๊ตมันใช้เรื่องศัตรูที่รักอะแม่งคำนี้แม่งถูกต้องเราอะมองว่าไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงหรือว่าอะไรอะจริงๆแล้วเวลาเราเลือกช่องของเราอะเราเลือกช่องเพื่อกำหนดคาแรคเตอร์เราหรือว่ากำหนดกรอบของเราอะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องว่าปองกุล24กับโคตรครูอะมันอยู่ในกรอบที่มันใกล้เคียงกันมันแคทเดียวกันอะเพราะนั้นบางอย่างที่มันทำอ่ะเราก็จะถามคืออันนี้คือเสริมพี่ป๊อปคือเราแชร์กันแม้กระทั่งหลังบ้านด้วยนะบัญชีทำยังไง HR เรื่องของการร่างสัญญาคือทุกอย่างอ่ะมันเหมือนมันแชร์กันหมดเหมือนว่าเวลาพี่ป๊อปมันถ้ามันมีปัญหามันยกหูเลยก็โดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะบางทีที่เราคิดไม่ออกนะอันนี้เป็นเรื่องที่เคยบอกกับมันแล้วแต่มันจำได้ไหมก็คือกูจะคิดว่าถ้ากูเป็นโอปาโมดอ่ะกูจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงมันเป็นเรื่องนั้นอ่ะเพราะบางทีแบบแม่งเกินความสามารถของสิ่งที่อยู่ในหัวของป๊อปปองกูลอ่ะบางทีกูซิมูเลตเป็นตัวมึงแม่งดูง่ายกว่าเปลี่ยนหัวมันไม่ได้คิดแบบจริงแล้วมีอะไรห่วงเขาไหมที่เป็นห่วงถ้าห่วงอย่างในห่วงสุขภาพมันก็อายุอานามมันก็เริ่มโตกันแล้วไงเดี๋ยวปวดหลังบ้างเดี๋ยวแก่เดี๋ยวนั่นมันก็แบบเราไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะความสัมพันธ์มันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกมันไปได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่มันแย่ลงคือสุขภาพที่มันจะพาให้เราสองคนใช้ performance อะไรอย่างเงี้ยป๊อปห่วงอะไรเข้ามาคือไอ้เรื่องสุขภาพก็เป็นห่วงเพราะจริงๆมันมีส่วนที่คนไม่รู้หลายอย่างมันมีการบาดเจ็บที่แบบเรื้อรังเนี่ยกับมันเนี่ยด้วยการที่มันใช้ร่างกายเนี่ยเยอะมากแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกเลยอ่ะคืออยากให้มีคนที่แบบเป็นพาร์ทเนอร์และซัพพอร์ตมันได้สักคนหนึ่งที่แบบเราพูดเสมอว่าไอ้เหี้ยมึงต้องมีหับชาร์จเป็นของตัวเองที่บ้านบ้างนะเว้ยคนที่เข้ามาถึงแล้วแค่เขากอดมึงทุกอย่างมันก็แบบคลี่คลายอะไรเงี้ยบางอย่างมันแบบเพื่อนมันทำได้แค่แบบเฮ้ยเป็นยังไงมึงยังไงแต่ว่าบางอันอ่ะมันเข้าไปอยู่ในกำแพงลึกกว่านั้นไม่ได้ไงเข้าใจมันจะมีวันนั้นสบายฮะวันนี้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ก่อนท้ายสุดของรายการนี้จะเป็นอะไรพี่ไม่เคย2คนไม่เคยพูดความรู้สึกน่ารักเชิงลึกกันแบบนี้เลยนะไม่เคยนะรู้สึกเป็นเกียรติเพราะว่าพวกพี่อ่ะคือส่วนใหญ่อ่ะมันมาเทิงกันอย่างเดียวชื่อเจอหน้ากันก็ตลกโบ๊ะบ้าเล่นกันอีเวนต์ในการพูดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในคอนเสิร์ตโอเคพี่สุดท้ายฝากเบิ่มๆนะครับผมขายบัตรวันที่25 กรกฎาคมไม่รู้ว่ารายการออนไปยังถ้าออนไปแล้วถ้าบัตรยังไม่หมดก็หาซื้อได้นะครับที่ Event Pop Event Pop พิมพ์ไงครับE แล้วก็เว้นแล้วก็ป๊อปครับไม่ใช่ฮะพี่อย่ากดสเปซบาร์นะฮะคือ Event Pop นะฮะไม่ใช่พิมพ์ E เว้นแล้วพิมพ์ป๊อปไม่เจอนะครับEvent Pop คอนเสิร์ตเล่นจริงคือ26-27 กันยาแล้วรอบ25เพื่อรอบ25รอบรันทรูถ้าใครจะไปต่างประเทศก่อนก็สามารถไปได้ใช่ฮะมาปิดท้ายก่อนแสงจะหมดขึ้นรถมาจะพาไปให้พี่ตอบว่าจะความสัมพันธ์ของพวกพี่กอดจับมือหรือหอมแก้มเป็นคู่ที่แสดงความรักด้วยวิธีไหนกอดจับมือหรือหอมแก้มคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป1 2 3กอดมาก่อนไม่กอดกูตอบอยู่คนเดียวกอดหรอไม่พี่กอดกันประจำทุกงานที่อยู่หลังออนสเตจที่จะขึ้นแล้วอ่ะพี่จะหันไปแล้วก็กอดแล้วตบหลังแล้วก็พูดกับมันว่าไอ้ไปพวกเรา
สั้น ถ้ากอดกันบ่อยกันก็หอมแก้มแล้วกัน เพราะว่าทำบ่อยแล้วไม่ต้องทำ หอมแก้มก็บ่อย ๆมึงติดซีรีส์วายปะอันนี้ติดซีรีส์วายปะ พี่กันกอดแล้วก็หอมกัน1 ที กูเป็นคนเดียวที่เห็น กูเพิ่งเข้าใจนะว่าเวลาไว้หนวดอะเวลา แล้วมัน แล้วความรู้สึกมาก ฝากบ้อมพี่ๆด้วยนะคะ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันด้วยนะจ๊ะฝากทุกอย่างของพี่ๆครับ ใช่ฝากช่องพี่สองคนเลยนะคะ ฝาก24ด้วยครับ